รื่องของการเดินทางนั้นบางครั้งเราก็เลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะต้องเดินทางไปกับใครยิ่งเป็นการเดินทางแบบสาธารณะด้วยแล้วบอกเลยว่าเลือกไม่ได้จริงๆครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังช่องเล่าเรื่องผีและพี่ตุ้ยติดมันผมชื่อกันนะครับประสบการณ์ที่ผมส่งมาเล่าในวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมพบเจอมาด้วยตัวเองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับถ้าใครฟังแล้วไม่เชื่อก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับตั้งแต่ตอนที่เรียนจบมางานที่ผมทำก็ไม่ได้ตรงกับสายที่เรียนมาหรอกครับเพราะผมเลือกเรียนอะไรที่ไม่ได้อยากเรียนสักเท่าไหร่ซึ่งงานที่ผมทำนี้ก็เป็นงานประจำทั่วไปนั่นก็คือเป็นเซลล์ครับผมทำงานมาได้ประมาณ2 ปีที่บริษัทของผมก็ได้มีการจัดอบรมสัมมนาที่ต่างจังหวัดขึ้นซึ่งเป็นหลักสูตรพัฒนาความรู้ความสามารถในการทำงานของพนักงานทุกคนผมเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของการพัฒนาที่มีรายชื่อให้ไปร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยเป็นการจัดสัมมนาร่วมกับบริษัทลูกข่ายที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกซึ่งรถที่ใช้ในการเดินทางก็คือรถตู้ของบริษัทครับเราใช้รถเดินทางไปทั้งหมด3 คันและแต่ละคันก็มีพนักงานทั้งหมด10 คนส่วนรถที่ผมได้ขึ้นนั้นเป็นรถคันเดียวกันกับพี่ธงพี่ยงพี่กิ่งซึ่งอยู่ทีมเดียวกันกับผมรวมถึงพี่ๆทีมอื่นด้วยครับทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดีจนกระทั่งจู่ๆพี่น้ำพี่ที่อยู่อีกทีมหนึ่งก็พูดลอยๆขึ้นมาเหมือนจะถามทุกๆคนกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหม็นมากเลยนะว่าไหมได้กลิ่นมาตั้งแต่ออกรถแล้วล่ะนั่นทำให้ทุกคนเริ่มหันไปดมเสื้อของตัวเองรวมถึงตัวผมด้วยผมพยายามที่จะสูดกลิ่นแล้วแต่ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะครับเพราะลองดมๆดูแล้วก็เหมือนว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอะไรลอยโชยมาเลยไม่เห็นจะได้กลิ่นอะไรเลยน้ำคิดไปเองหรือเปล่าพี่พงษ์แฟนของพี่น้ำที่ทำงานอยู่ในทีมเดียวกันและแกก็เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมากๆครับได้กลิ่นจริงๆนะเหม็นยังกับมีอะไรตายเหม็นปากตัวเองหรือเปล่าน้ำพี่ธงที่เป็นคนชอบแซวและหาเรื่องคนอื่นอยู่แล้วก็พูดแซวพี่น้ำออกไปทั้งพี่ยงพี่กิ่งและพี่คนอื่นๆก็หัวเราะออกมาอย่างคลื้นเครงจะมีก็แต่พี่พงษ์ผมและพี่อีก2-3 คนที่ไม่ได้หัวเราะออกมาด้วยพี่น้ำออกจะมีอาการหงุดหงิดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วหาผ้าอะไรมาปิดที่จมูกของแกก่อนที่จะมีพี่ๆคนอื่นเริ่มบ่นออกมาว่าได้กลิ่นเหมือนกันแล้วส่วนผมเองก็เริ่มจะมาได้กลิ่นเอาช่วงหลังๆผมไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่าเป็นการอุปทานหมู่แต่ยิ่งเดินทางนานไปเรื่อยๆกลิ่นนั้นมันก็เริ่มแรงขึ้นซึ่งก็มีพี่ธงกับพี่ยงเท่านั้นที่ไม่ได้กลิ่นครับอุปทานหมู่กันหรือเปล่าวะกลิ่นเหม็นอะไรไม่เห็นจะได้กลิ่นเลยแล้วพี่คนขับได้กลิ่นเหม็นไหมพี่ธงตะโกนถามมาจากด้านหลังของรถซึ่งดูเหมือนว่าพี่คนขับรถจะเป็นคนมีอายุมากแล้วและไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ผมได้กลิ่นมาตั้งแต่พวกคุณขึ้นรถกันมาแล้วไม่งั้นจะเอาหน้ากากมาใส่ทำไมแล้วบรรยากาศภายในรถก็ดูอึมครึมขึ้นมาทันทีครับที่พี่คนขับรถพูดออกมาแบบนั้นพี่ธงและพี่ยงก็เลยพยายามที่จะพิสูจน์กลิ่นแต่ว่าพยายามดมหากลิ่นยังไงพวกแก2 คนก็ไม่ได้กลิ่นเลยครับไอ้กันมึงได้กลิ่นด้วยเหรอวะใช่พี่จู่ๆมันก็เหม็นอึบขึ้นมาเลยอะพี่โดยเฉพาะใกล้ๆพี่เนี่ยแหละไม่ใช่กลิ่นมันมาจากพี่เหรอพี่ถึงไม่ได้กลิ่นอะพี่ธงทำท่าเหมือนจะตีผมในตอนที่ผมแซวพี่แกออกไปส่วนพี่ยงก็ทำเป็นไม่สนใจและขยับตัวทำท่าเหมือนจะงีบหลับจนรถออกเดินทางไปได้ประมาณครึ่งทางก็แวะจอดที่ปั๊มทุกคนลงจากรถไปเจอกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆที่จอดแวะพักเหมือนกัน
ก่อนที่พี่น้ำจะเริ่มบ่นว่าบนรถไม่รู้ว่ามีใครเท้าเหม็นหรือว่าเอาอะไรเหม็นๆมาด้วยหรือเปล่าผมเองที่รู้สึกว่ามันแปลกๆก็ชักจะเริ่มสงสัยตามที่พี่น้ำบอกแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของกลิ่นเหม็นเน่าที่ว่านั้นและคนที่ผมสงสัยในตอนนั้นก็มีพี่ธงกับพี่ยง2 คนที่ไม่ได้กลิ่นครับซึ่งพี่ธงที่ลงมาเข้าห้องน้ำพร้อมกันกับผมก็ดูจะปกติดีไม่มีอะไรแต่พี่ยงที่ไม่ลงมากลับนอนงีบอยู่บนรถปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นและดูน่าสงสัยมากที่สุดตอนที่ผมเดินกลับไปที่รถในทันทีที่ประตูรถตู้เปิดออกกลิ่นเหม็นเน่านั้นก็ลอยโชยมาแตะที่จมูกทันทีเลยครับกลิ่นมันแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนพี่คนขับรถที่มาเปิดประตูพร้อมกันกับผมถึงกับต้องรีบปิดประตูแล้วสำลักผะอืดผะอมเหมือนจะอ้วกผมเองก็รีบเอามือมาปิดจมูกเหมือนกันครับพอมองไปที่พี่ยงซึ่งยังคงนอนอยู่ก็ดูเหมือนว่าแกจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยพี่ยงครับพี่ยงผมเรียกชื่อพี่ยงออกไปแต่แกก็ไม่ยอมตอบครับจนผมเอื้อมมือไปเขย่าที่เข่าของแกแล้วจู่ๆก็ดูเหมือนว่าร่างกายของแกจะอ่อนเหลวครับมันโอนเอ็นหักผิดรูปไปจากที่ผมสะกิดเพียงแค่นิดเดียวผมตกใจจนผงะถอยหลังไปชนกับพี่ธงที่เดินมาที่ด้านหลังของผมเฮ้ยเป็นอะไรวะพี่ธงพี่ยงแกผมพูดพร้อมชี้นิ้วไปที่พี่ยงแต่ก็ไม่เห็นพี่ยงอยู่ในรถแล้วผมรู้สึกขนลุกตอนกลางวันแสกๆและไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะครับจนทุกคนเดินกลับมาขึ้นรถกันหมดแล้วและพี่คนขับรถก็กำลังจะขับรถออกไปจากปั๊มเดี๋ยวครับพี่ยงยังไม่ได้ขึ้นรถมาเลยนะครับทุกคนหันมามองผมเป็นสายตาเดียวกันเหมือนกำลังสงสัยหรือคิดว่าผมกำลังจะเล่นมุกอะไรเป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีกไอ้กันยงมันก็นั่งอยู่บนรถตั้งนานแล้วไหมพี่ธงหันมาตบหัวผมและดุที่เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องแต่เอาจริงๆในตอนนั้นผมไม่เห็นพี่ยงเลยครับไม่เห็นจริงๆแต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะเห็นว่าพี่ยงยังคงนอนหลับอยู่ข้างๆพี่ธงครับผมเริ่มรู้สึกสับสนมากๆว่าผมไม่เห็นพี่ยงจริงๆหรือว่าทุกคนกำลังแกล้งผมกันแน่แต่กลิ่นเหม็นบนรถนั้นก็ยังมีอยู่เรื่อยๆจนตอนนี้ทุกคนเริ่มจะทนไม่ไหวและนั่งเปิดกระจกรถตู้กันแล้วพี่จอดรถหน่อยได้ไหมไม่ไหวแล้วจะอ้วกพี่น้ำพูดขึ้นก่อนที่คนขับรถจะต้องรีบจอดรถตรงข้างทางครับพี่น้ำรีบเปิดประตูรถตู้ลงไปพี่พงษ์เองก็ตามไปดูแลแฟนของแกด้วยทุกคนยังคงนั่งนิ่งๆและเอามือปิดจมูกของตัวเองไปเรื่อยๆจนสักพักพี่กิ่งก็เป็นอีกคนที่เริ่มจะทนไม่ไหวโอ้ยไม่ไหวแล้วเหม็นจนจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วมีใครตายหรือเปล่าเนี่ยคำพูดของพี่กิ่งทำให้ผมสะดุ้งโหยงขึ้นมาแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงเวลาบ่ายๆแต่ผมก็อดที่จะหันไปมองตรงเบาะข้างๆพี่ธงไม่ได้คราวนี้ผมเห็นพี่ยงนั่งอยู่ครับท่าทางของแกเหมือนกับคนที่นอนหลับตามปกติแต่สายตาของแกกลับจ้องเขม็งมาทางผมพี่ธงดูเหมือนจะจับอาการผมได้แกเลยถามผมย้ำๆว่าผมเป็นอะไรทำไมถึงหน้าซีดขนาดนั้นจะอ้วกหรือเปล่าแกจะได้ขยับให้ไม่พี่ไม่ครับผมไม่ได้เป็นอะไรเลยครับผมรีบตอบพี่ธงออกไปและหันหน้าไปมองทางอื่นทันทีไม่นานพี่น้ำกับพี่พงษ์ก็เดินกลับมาขึ้นรถครับแต่จู่ๆพี่น้ำก็ชะงัก
และมองซ้ายมองขวามองเข้ามาในรถแล้วหันไปมองที่พี่พงษ์พี่ยงไปไหนอะทุกคนหันไปมองที่พี่น้ำที่จู่ๆก็พูดขึ้นมาผมเองก็หันไปมองที่พี่น้ำและหันกลับไปมองที่เบาะรถเหมือนกันพี่ยงยังคงนั่งจ้องมองมาที่ผมอยู่ครับสายตาของแกดูโกรธเกรี้ยวมากๆทั้งที่ผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรให้แกเลยอีกคนละเมารถเหม็นกลิ่นตัวเองจนสมองมึนเลยหรือไงพี่ธงพูดต่อพี่น้ำซึ่งพี่พงษ์เองก็บอกเหมือนกันว่าพี่ยงก็ยังนั่งหลับอยู่ข้างๆพี่ธงพี่น้ำเลยจำใจจะต้องกลับขึ้นรถมาด้วยความรู้สึกงงๆก่อนที่รถจะเริ่มออกเดินทางอีกครั้งแล้วพี่น้ำก็มีอาการหันกลับมามองที่เบาะข้างหลังบ่อยๆซึ่งเป็นที่นั่งของผมเองครับพี่ธงเห็นว่าพี่น้ำหันมามองที่ข้างหลังบ่อยๆจนเกิดรำคาญก็เลยถามพี่น้ำออกไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพี่น้ำเองก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่หันมามองที่ผมเหมือนแกจะส่งสายตามาถามว่าผมก็ยังไม่เห็นพี่ยงเหมือนแกใช่ไหมผมพยักหน้าให้แกไปก่อนที่แกเองจะพยักหน้าตอบกลับมาจนเข้าสู่ช่วงพลบค่ำรถของพวกเราก็เป็นคันสุดท้ายที่ทางฝ่ายบุคคลโทรเข้ามาสอบถามว่าเดินทางถึงไหนกันแล้วเพราะรถคันอื่นๆเดินทางมาถึงกันตั้งแต่ช่วงเย็นและตรงตามเวลาด้วยก็เพราะมัวแต่แวะอ้วกแวะเข้าห้องน้ำกันอยู่นั่นแหละมันเลยช้าไงพี่ธงที่ปากหาเรื่องอยู่แล้วก็พูดลอยๆขึ้นมาทันทีหลังจากที่พี่น้ำวางสายจากฝ่ายบุคคลแล้วจู่ๆคนขับรถก็จอดเข้าข้างทางและลงจากรถไปอ้วกก่อนที่จะเดินกลับมาเปิดประตูรถโอ้ยทำไมมันเหม็นได้ขนาดนี้ยิ่งค่ำก็ยิ่งเหม็นใครวะไหนพวกมึงลงมาจากรถให้หมดสิกูจะไล่ดมเรียงตัวเลยพวกเราทุกคนรู้สึกตกใจกับสิ่งที่พี่คนขับรถพูดเป็นอย่างมากแต่พนักงานคนอื่นๆก็เห็นด้วยก่อนที่พวกเราจะทยอยลงจากรถทีละคนจนกระทั่งถึงแถวที่ผมนั่งพี่ธงก็ทำท่าเหมือนหันไปคุยกับพี่ยงซึ่งผมกับพี่น้ำก็หันหน้าไปมองกันด้วยความรู้สึกหวั่นๆพอลงจากรถมาแล้วก็ไม่เหม็นสรุปว่าต้องมีใครสักคนในนี้แหละที่แม่งเหม็นคนขับรถตู้หันมามองพวกผมและจ้องมองพี่พงษ์ก็เลยอาสาที่จะตรวจสอบให้และพยายามพูดให้พี่คนขับรถใจเย็นๆลงเพราะตอนนั้นเหมือนว่าคนขับรถจะโกรธและหงุดหงิดมากๆเลยครับแล้วตอนนี้พวกเรายังได้กลิ่นเหม็นกันอยู่ไหมครับเพราะตัวผมเองตอนนี้ก็ยังได้กลิ่นลอยมาอยู่นะน่าจะมีใครสักคนที่เท้าเหม็นหรือเปล่าแต่กลิ่นมันก็แรงมากๆหรือว่ามีใครเอาของอะไรติดตัวมาแล้วมีตัวอะไรตายในนั้นไหมครับพวกของเก่าๆอะครับพี่พงษ์พูดถามทุกคนออกไปผมเองที่เห็นว่าพวกเราก็มีกันแค่นี้และไม่มีพี่ยงอยู่ด้วยเลยเหลือบมองไปที่พี่น้ำอยู่ตลอดพวกเรามากัน10 คนไล่ดูกันทีละคนแล้วกันนะครับเช็คจากกระเป๋าก่อนจะเช็คตรงข้างทางนี้เลยเหรออีกนิดก็จะถึงโรงแรมแล้วไว้เช็คตอนถึงโรงแรมที่มีไฟสว่างๆไม่ดีกว่าเหรอพี่กิ่งพูดขึ้นและเหมือนทุกคนจะเห็นด้วยและยอมที่จะนั่งทนเหม็นกันไปจนถึงที่โรงแรมเลยครับเมื่อรถขับเข้ามาถึงที่โรงแรมทุกคนก็รีบลงจากรถและตรวจเช็คสัมภาระของทุกคนซึ่งกระเป๋าที่พี่พงษ์เป็นคนยื่นให้กับแต่ละคนดูเหมือนว่าแกเองก็จะนับอยู่ในใจไปด้วยว่าคนที่มารับกระเป๋านั้นมีทั้งหมด9 คนซึ่งไม่รวมพี่คนขับรถครับหยิบกระเป๋ากันไปหมดแล้วนะครับผมนับได้9 คนเองเมื่อกี้ยังไม่มีใครขึ้นรถมาหรือเปล่าก็ขึ้นมาครบทุกคนนะพี่กิ่งตอบแทนทุกๆคนส่วนพี่ธงก็เหมือนจะมองซ้ายมองขวาและมีอาการงงๆในตอนนั้นผมคิดว่าพี่ธงเองก็น่าจะเริ่มรู้สึกตังหิดใจขึ้นมาบ้างแล้ว
อ้าวไอ้หยงมันไปไหนวะกระเป๋ามันก็ไม่อยู่บนรถเหรอนั่นสิคุณหยงหายไปไหนบนรถก็ไม่มีกระเป๋าของใครแล้วนะครับระหว่างที่ทุกคนกำลังสงสัยกันอยู่นั้นฝ่ายบุคคลก็เดินเข้ามาหาและบอกให้ทุกคนเข้ามารับกุญแจห้องและเซ็นชื่อรับกุญแจด้วยซึ่งในใบรายชื่อนั้นก็มีเพียงแค่9คนเท่านั้นน้องมิ้นทำไมในใบนี้มีแค่9คนล่ะชื่อไอ้ยงหายไปไหนอ้าวพี่ธงไม่รู้เหรอว่าเมื่อคืนพี่ยงเขารถคว่ำนะอยู่ห้อง ICU ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนเช้าญาติเขาก็เพิ่งโทรมาแจ้งเองว่าแกเสียแล้วแต่พวกเราออกมากันแล้วนะสิก็เลยต้องเป็นอีก2 วันนะพี่ถึงจะได้ไปร่วมงานศพสนิทกันขนาดนี้ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยฮะเป็นไปไม่ได้จะบ้าเหรอก็มันยังนั่งรถมากับพวกพี่พี่ธงไม่ได้พูดจนจบประโยคเพราะหันมาเห็นหน้าผมซะก่อนและดูเหมือนว่าแกจะนึกอะไรบางอย่างออกแล้วพี่ธงแกรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและกดโทรหาใครสักคนก่อนที่จะวางสายสีหน้าของแกดูตกใจมากถึงขนาดซีดเผือดเลยล่ะครับแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อจู่ๆแกก็เป็นลมล้มลงไปทันทีโชคดีที่พี่พงษ์ยืนอยู่ใกล้ๆเลยเข้าไปประคองไว้ทันสรุปแล้วมีคนโทรมาหาพี่ธงหลายสายมากๆซึ่งก็คือญาติและแฟนของพี่ยงแต่เพราะพี่ธงแกเป็นคนชอบปิดเสียงมือถือเวลาที่เดินทางหรือออกมาข้างนอกเพราะไม่อยากจะให้กวนสมาธิเวลาที่ขับรถหรือกวนเวลาที่แกนั่งหลับบนรถและพอโทรกลับไปหาแฟนพี่ยงก็บอกกลับมาจริงๆว่าพี่ยงแกเสียแล้วตลอดทั้งงานสัมมนานั้นทุกคนที่นั่งรถคันที่3ต่างออกอาการหลอนๆกันทุกคนเลยครับเพราะไม่มีใครคิดเลยว่าจะเจอกับเรื่องแบบนี้แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่คิดครับว่าตลอดการเดินทางมานั้นจะได้หลอนกันตั้งแต่ต้นทางจนมาถึงปลายทางได้ขนาดนี้สวัสดีครับ